กฤษประกอบไปด้วยตัวอักษรดังนี้ A E I O U สระประสมมีการใช้ดังต่อไปนี้ Double E เสียง E เช่น meet A underscore E เสียง A เช่น bed Double O เสียงสระอู เช่น boot U double L เสียงที่อยู่ระหว่างสระอุกับสระอู เช่น boo O underscore E เสียง O เช่น bone I underscore E เสียง I เช่น fly O I เสียงออยเช่นคอย O U เสียง R เช่น roundเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการออกเสียงสระแท้และสระประสมหวังว่าทุกคนจะลองนำไปฝึกพูดกันนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ